จุดยืนของ HiTap ก็คือทำเรื่องวิชาการเราอยากเห็นสังคมที่อุดมด้วยปัญญาแล้วก็ใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ในการนำนโยบายในการพาสังคมไปในอนาคตถ้าเป็นงานวิจัยก็มีอยู่หลายชิ้นเนาะมีชิ้นหนึ่งก็เราก็ได้คำถามมาจากทางผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขว่าจะมีวิธีการใดบ้างที่จะลดระยะเวลาการกักตัวของบุคลากรทางการแพทย์ที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยโดยที่ไม่ได้ป้องกันอย่างเหมาะสมสมมติว่าเป็นคุณหมอตรวจคนไข้เป็นโควิดติดโควิดมาเนี่ยคุณหมอก็มีความเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อดังนั้นเนี่ยคุณหมอเขาต้องถูกกักตัวเป็นระยะเวลา14 วันนะคะในปัจจุบันแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะมีการติดตามอาการนะคะมีการตรวจแลบด้วยนะคะไปเรื่อยๆดูว่าระยะเวลาช่วงไหนเนี่ยที่ผลเนี่ยจะเป็นบวกหรือว่าถ้ามันไม่มีผลเป็นบวกเนี่ยเราก็มั่นใจได้ว่าในช่วงเวลาที่กักตัวเนี่ยมันอาจจะสั้นลงก็ได้นะก็เป็นชิ้นหนึ่งก็ผลกระทบแล้วก็ความคุ้มค่าของวัคซีนโควิดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่าวัคซีนประเภทไหนที่รัฐบาลไทยควรจะให้ความสำคัญแล้วก็สนใจวัคซีนประเภทไหนที่รัฐบาลอาจจะไม่ต้องให้ความสำคัญมากเพราะว่าทำมาใช้ในบริบทเราอาจจะไม่เกิดผลกระทบบ้างแล้วก็ราคาที่ควรจะจ่ายที่เหมาะสมเนื่องจากว่าโรคนี้มันเป็นโรคที่ใหม่ค่ะดังนั้นมันจะยังไม่เคยมีใครทำนายมาก่อนว่าการเป็นไปของโรคมันจะเป็นอย่างไรพวกพี่เนี่ยเวลาที่จำลองแบบจำลองทางเศรษฐศาสตร์นะคะเราก็จะจำลองสถานการณ์ว่าหากวัคซีนมีประสิทธิผล50% 70% อย่างเงี้ย 70% เนี่ยคือระดับของประสิทธิผลที่เขายอมรับได้นะว่ามันควรจะเป็นคุณสมบัติของวัคซีนที่พึงประสงค์ 50% เป็นสิ่งที่เรียกว่ายอมรับได้หรือว่าการพัฒนาวัคซีนมันยากกว่ายาตรงที่มันมีความซับซ้อนกว่าแล้วก็การจะทำให้วัคซีนมันไปถึงจุดที่อย่าว่าแต่ขายเลยแค่ขึ้นทะเบียนยังยากอีกประเด็นหนึ่งที่เรายังทำวิจัยแล้วเพิ่งเสร็จไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับจัดสรรทรัพยากรที่เป็นสำหรับผู้ป่วยวิกฤตโควิดก็คือว่าเรารู้ว่าเวลาผู้ป่วยโควิดที่เป็นหนักๆเนี่ยมันต้องการทั้ง ICU เครื่องช่วยหายใจหรือแม้กระทั่งเครื่องล้างไตแนวทางนี้ก็จะเป็นแนวทางแรกนะคะที่มีการพัฒนาขึ้นในประเทศไทยเหมือนกันค่ะซึ่งสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการเกิดภาวะวิกฤตต่างๆนะคะทางสาธารณสุขในอนาคตได้ด้วยค่ะในคนที่มาที่ต้องการที่เราพิจารณาในแต่ละรอบนั้นน่ะคะแนนได้มากกว่าหรือน้อยกว่าเท่าไหร่แล้วใครมีความเหมาะสมที่จะได้รับการรักษาก่อนก็คือถ้ายิ่งมากแสดงว่าเขามีโอกาสที่จะรอดชีวิตจากการรักษาน้อยเพราะฉะนั้นเขาจะได้รับการจัดสรรคือได้รับการรักษาแบบประคับประคองแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในจำนวนของเตียง ICU ที่เรามีอย่างจำกัดนะคะแต่ว่าก็ยังได้รับการรักษาอยู่แนวทางนี้นะคะจะถูกนำไปใช้ก็ต่อเมื่อสบคประกาศภาวะฉุกเฉินระดับประเทศก็คือเกณฑ์เนี้ยจะถูกนำมาใช้ก็ต่อเมื่อ1เลยก็คือทรัพยากรไม่เพียงพอ2ก็คือแม้ว่าเราจะพยายามที่จะค้นหาหรือพยายามจะซื้อทรัพยากรมาแล้วก็ตามโยกย้ายมาแล้วก็ตามสร้างโรงพยาบาลสนามแล้วอย่างไรก็ตามยังไม่เพียงพอเราจะต้องถึงจะใช้เกณฑ์นี้ในชิ้นสุดท้ายเลยอีกชิ้นหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่คือเราเห็นว่าในช่วงวิกฤตมันมีการใช้แบบจำลองในการให้ข้อมูลกับผู้กำหนดนโยบายทั่วโลกเลยก็มีคำถามเกิดขึ้นเยอะว่าแบบจำลองแบบไหนเหมาะสมกับประเทศไหนแบบจำลองแบบไหนเหมาะสมกับนโยบายหรือว่าข้อคำถามเชิงนโยบายแบบใดบ้างแล้วก็แบบจำลองเหล่านี้มันมีการตรวจสอบคุณภาพมากน้อยแค่ไหน We have started a consortium which consists of 3 different groups. One is the policy group, the technical group, and then finally the modeling group. So the objectives are divided into 3 groups. For the policy group is to engage with policymakers and identify key questions that the models can help them answer that are relevant for their local setting. For the technical team is to conduct a cross-model comparison and to see what are the differences among these models and what are the driving forces for these differences. And for the modeling group is to rerun these models by simulating scenarios that are relevant for these low-income country settings. And finally, the overall objective would be to create a report or a guidelines
for both policymakers on how to use these results and for the modelers on how to effectively communicate their results to policymakers. นอกเหนือจากนี้จริงๆเรายังมีงานอีกชิ้นหนึ่งก็คือเรายังทำงานเป็นเหมือนกับ Intelligence Unit เนาะเป็นเหมือนคลังสมองให้กระทรวงสาธารณสุขเวลาผู้บริหารมีคำถามเชิงนโยบายที่ต้องการคำตอบในระยะเวลารวดเร็วก็จะให้ไฮแท็กหรือสำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพของประเทศช่วยทบทวนวรรณกรรมช่วยประสานงานกับนักวิชาการนานาชาติเพื่อให้คำตอบเราพยายามทำงานอย่างใกล้ชิดกับผู้กำหนดนโยบายขณะเดียวกันเราทำในหน้าที่ในส่วนที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือเรามองหลักฐานเชิงประจักษ์วิเคราะห์แล้วก็ย่อยให้ผู้บริหารใช้ในยามที่วิกฤตนะครับซึ่งเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี